ทุกคนครับตอนนี้นะครับอาร์ตอยู่ที่วัดสมณโกฏฐารามครับวัดสมณโกฏฐารามเนี่ยเป็นวัดที่เก่ามากๆนะครับอาร์ตไปอ่านมาบางเว็บไซต์บางอาจารย์นะครับเขาเชื่อว่าวัดสมณโกฏฐารามเนี่ยดั้งเดิมน่าจะสร้างก่อนมีอยุธยาด้วยซ้ำไปเพราะว่าบริเวณนี้ครับเป็นเขตเมืองเก่าของเมืองอโยธยาก่อนที่จะมีอยุธยาในเกาะเมืองใช่ไหมครับวัดนี้ก็น่าจะเป็นวัดที่เก่ามากๆแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ระบุครับเหมือนหาหลักฐานกันไม่เจอว่าวัดสมณโกฏฐารามเนี่ยสร้างขึ้นในสมัยไหนครับอย่างไรก็ตามครับในปีพุทธศักราชที่ 2233 ครับมีนักเดินทางครับชาวยุโรปครับหลายตำราพูดไม่เหมือนกันบางคนบอกว่าเป็นคนเยอรมันบ้างบางอันบอกว่าเป็นหมอบ้างแต่เอาเป็นว่าเขาเป็นคนยุโรปครับเขามีการจดบันทึกแล้วบอกว่าพระเพทราชาครับเคยมาพระราชทานเพลิงศพให้กับเจ้าแม่วัดดุสิตที่วัดนี้ครับเจ้าแม่วัดดุสิตเป็นใครครับเจ้าแม่วัดดุสิตก็เป็นพระนมของพระนารายณ์ใช่ไหมแล้วก็เป็นคุณแม่ครับของโกษาเหล็กแล้วก็โกษาปานครับทำให้วัดนี้เนี่ยมีจารึกตั้งแต่โบราณแล้วครับว่าเป็นวัดที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งครับเป็นวัดที่โกษาเหล็กและโกษาปานมาบูรณะไว้เป็นวัดประจำตระกูลนั่นเองครับพอเราทราบประวัติกันเบื้องต้นแล้วเดี๋ยวอาร์ตพาไปดูผังวัดกันไหมครับว่าในเขตโบราณสถานของวัดโกฏฐารามเนี่ยขอโทษครับของวัดสมณโกฏฐารามเนี่ยเหลืออะไรให้เราได้ดูกันบ้างฮะโอเคฮะพอเรารู้ประวัติกันเล็กๆน้อยๆแล้วนะฮะอาร์ตมาชี้เป้าให้ดูดีกว่าครับว่าผังของวัดนี้เป็นอย่างไรเนาะเวลามาไหว้กันหรือว่ามาเที่ยวกันเนี่ยจะได้เห็นเหมือนกันนะครับด้านหน้าก็คือถนนใช่ปะถัดจากถนนเข้ามาจะเจอหน้าวัดครับซึ่งหน้าวัดสมัยก่อนเนี่ยก็จะเป็นพระวิหารแบบนี้นะครับพระวิหารตอนนี้จะไม่เหลืออะไรแล้วนะครับเหลือแค่ฐานเนาะแต่ว่าพระด้านหลังที่เป็นหลวงพ่อขาวอะครับเป็นพระโบราณนะครับแต่ว่าตอนที่มีการบูรณะวัดเนี่ยทางวัดทาสีขาวครับก็เลยดูเหมือนใหม่ครับถัดจากพระวิหารตามคติของจักรวาลเลยครับก็จะเจอกับพระปรางครับพระปรางองค์นี้เดี๋ยวอาจจะพาไปดูใกล้ๆนะครับมีความสำคัญสุดๆไปเลยครับเขาถือว่าเป็นพระปรางที่สำคัญ1 ใน 5ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเลยนะฮะถัดจากพระปรางไปก็จะมีพระอุโบสถครับหลังพระอุโบสถนะครับก็จะมีเจดีย์ที่ยังเหลืออยู่องค์เดียวของวัดนี้ครับพอเราทราบผังกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราเดินจากหน้าไปหลังกันครับเอาเลยครับทุกคนเรามาเริ่มจุดแรกของวัดสมณโกฏฐารามกันด้วยพระวิหารเก่าดีกว่าครับพระวิหารหลังเดิมนะครับณปัจจุบันก็เป็นอย่างที่เห็นครับเขาบอกว่าพระวิหารหลังเดิมเนี่ยน่าจะสร้างขึ้นพร้อมกับสร้างพระปรางด้านหลังที่เรากำลังจะพาไปดูกันนะครับแปลว่าก็น่าจะมีตั้งแต่สมัยไม่อโยธยาก็สมัยอยุธยาตอนต้นนั่นเองครับปัจจุบันก็ยังเหลือเห็นฐานเสาที่อยู่ตรงกลางอาคารนะครับมีลักษณะแบบโบราณนั่นเองนะครับทีนี้พอเราเดินเข้าไปหน่อยครับพระประธานนะครับชื่อว่าพระพิชิตมารโมลีนะครับพระพิชิตมารโมลีองค์นี้นะครับเขาเชื่อกันว่าก็เป็นพระที่ตั้งอยู่ตรงนี้แหละนะครับตั้งแต่สมัยอยุธยาเลยนะครับเพียงแต่ว่าได้รับการบูรณะหลายครั้งนะครับจนทำให้พระองค์นี้มีสีขาวเพราะว่าวัดทาสีขาวทับใช่ป่ะเขาก็เลยเรียกกันสั้นๆว่าหลวงพ่อขาวครับแทนที่จะเรียกชื่อเต็มเป็นพระพิชิตมารโมลีนั่นเองฮะเอาจริงๆเลยก็คือว่าตัวพระวิหารนะครับอันหาข้อมูลพยายามหาข้อมูลแล้วแต่ว่าหาข้อมูลได้ยากมากๆครับเพราะว่าวัดสมณโกฏฐารามเนี่ยเป็นวัดที่อยู่นอกเมืองอยุธยานะครับดังนั้นการบันทึกก็น้อยมากๆอย่างที่อาเล่าให้ฟังว่าแค่มีการบันทึกของชาวยุโรปเท่านั้นเองครับว่าเคยเป็นวัดที่พระเพทราชามาพระราชทานเพลิงศพให้กับใครเจ้าแม่วัดดุสิตนะครับทีนี้ก่อนที่เราจะไปดูเจดีย์ประธานที่อยู่ด้านหลังของพระวิหารนะครับจะเล่านิดนึงครับว่าตอนนั้นเนี่ยที่มีการพระราชทานเพลิงศพนะครับของพระเพทราชาให้แก่เจ้าแม่วัดดุสิตซึ่งเป็นแม่นะครับของโกษาเหล็กแล้วก็โกษาปานใช่ป่ะดังนั้นครับวัดนี้เนี่ย
เขาเลยเชื่อว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยมีการบูรณะโดยตระกูลของโกษาเหล็กแล้วก็โกษาปานอยู่แล้วนะครับทำให้วัดสมณโกฏารามเนี่ยก่อนหน้านี้นะครับเขาก็เลยเรียกว่าวัดพระยาพระคลังเพราะว่าเป็นชื่อตำแหน่งของโกษาปานนั่นเองครับดังนั้นวัดนี้เนี่ยไม่ว่าจะสร้างมาสมัยไหนเนี่ยน่าจะสร้างมานานมากแล้วเนี่ยแต่ว่าเขาคาดการณ์ว่าน่าจะได้รับการบูรณะของโกษาเหล็กแล้วก็โกษาปานในสมัยสมเด็จพระนารายณ์ครับโอเคอันนี้ก็คือคร่าวๆเนาะเดี๋ยวเราไปดูพระปรางด้านหลังอาร์ตกันฮะทุกคนครับเดินมาไม่นานนะฮะก็คืออยู่ติดกันเลยด้านหลังของพระวิหารเนี่ยก็จะเป็นพระปรางเลยนะครับพระปรางหลังใหญ่มากๆนะครับพระปรางองค์นี้นะครับไปอ่านเจอมาเขาบอกว่าเป็นพระปรางเนี่ยในสมัยหลังนะครับแต่ว่าสมัยสร้างวัดเนี่ยน่าจะเป็นเจดีย์ครับมีความสำคัญมากๆนะครับเพราะว่าเจดีย์นี้เนี่ยในสมัยก่อนนะครับเขาคิดกันว่าก่อนที่จะเป็นพระปรางครอบทับเจดีย์องค์แรกเลยเนี่ยนะครับน่าจะสร้างขึ้นในสมัยไม่อยุธยาตอนต้นก็ก่อนหน้านั้นสมัยที่เป็นเมืองอยุธยาด้วยซ้ำไปนะครับเป็น1 ใน 5เจดีย์ที่สำคัญของอยุธยาครับไล่ชื่อดีกว่าวัดมหาธาตุวัดพระรามวัดราชบูรณะวัดพุทธไทยสวรรค์และก็วัดสมณโกฏารามมีเฉพาะ5เจดีย์นี้เท่านั้นครับที่มีการบันทึกไว้ว่าน่าจะมีการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าจริงๆเห็นไหมครับว่าทั้ง5วัดเนี่ย4วัดแรกที่อาจพูดชื่อไปมีอะไรบ้างนะวัดมหาธาตุวัดราชบูรณะวัดพระรามวัดพุทธไทยสวรรค์4วัดนี้เป็นวัดใหญ่หมดเลยเห็นปะถ้าวัดสมณโกฏารามติด1 ใน 5ที่เอาไปเทียบกับ4วัดใหญ่ที่อาจพูดมาครับในสมัยโบราณวัดนี้ก็น่าจะมีขนาดใหญ่มากๆแล้วก็มีความสำคัญอาจจะเป็นวัดหัวเมืองหรือว่าวัดหลวงที่อยู่นอกเขตเกาะเมืองนั่นเองฮะ เมื่อสักครู่นี้อาร์ตถ่ายตัวองค์พระปรางให้ดูแล้วนะครับตัวองค์พระปรางนะครับตอนนี้ก็ไม่เหลือยอดแล้วนะครับยอดพังทลายลงมาแต่ว่าไม่น่าจะพังตั้งแต่สมัยเสียกรุงนะครับเพราะว่าอาร์ตไปดูมารูปถ่ายที่เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่5ครับก่อนมีการบูรณะวัดนี้อีกทีหนึ่งโดยกรมศิลปากรเนี่ยยังมียอดเจดีย์อยู่เลยแปลว่าเจดีย์นี้เนี่ยน่าจะพังทลายในยุคหลังๆของเรานี่เองครับอย่างไรก็แล้วแต่ครับนี่คือเจดีย์ใช่ไหมนั่นคือพระวิหารครับลักษณะการสร้างพระวิหารที่อยู่หน้าพระปรางหรือเจดีย์เนี่ยก็เป็นลักษณะเฉพาะนะครับของอยุธยาตอนต้นครับแต่ว่าสิ่งที่บ่งบอกลักษณะความสำคัญหรือความสำคัญของพระปรางองค์นี้ก็คือว่ามีเจดีย์รายขนาดใหญ่มากๆครับพอมีแบบนี้ครับตรงที่อายืนอยู่เห็นป่ะจะเป็นพื้นอิฐแบบนี้ครับก็น่าจะเป็นระเบียงคดที่เขาใช้เดินจงกรมหรือว่าเวียนเทียนกันในสมัยโบราณนั่นเองครับไปอ่านเจอมาอีกนะครับเขาบอกว่าเจดีย์ตอนแรกเนี่ยก็น่าจะเป็นเจดีย์ที่เรารู้จักกันนั่นเองนะครับไม่มีหลักฐานบอกว่าเจดีย์ชั้นในสุดเนี่ยสร้างขึ้นในสมัยไหนไปอ่านมามี2ทฤษฎีครับทฤษฎีแรกสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยเป็นเมืองอยุธยา
ทฤษฎีที่2ก็คือสร้างขึ้นในสมัยเจ้าสามพระยาครับอย่างไรก็แล้วแต่นี่ก็คือน่าจะเป็นช่วงต้นๆของกรุงศรีอยุธยาใช่ไหมครับแต่ว่าตัวองค์เจดีย์นะครับที่เราเห็นในปัจจุบันที่เหลือแค่ฐานแล้วเนี่ยน่าจะเป็นเจดีย์ที่ได้รับอิทธิพลมาจากขอมครับศิลปะน่าจะเป็นศิลปะแบบเดียวกันกับละโวนั่นเองฮะทีนี้อาร์ตบอกแล้วว่าตัวเจดีย์องค์นี้ครับน่าจะเพิ่งพังทลายลงมาในสมัยหลังเพราะว่ารูปของฟิล์มกระจกของสมัยรัชกาลที่5ที่เขาเข้ามาถ่ายกันนะครับก็ยังมียอดอยู่ใช่ไหมครับทีนี้ตัวยอดนะครับก็น่าจะ หล่นอยู่ด้านหลังซึ่งทางวัดนะครับก็ไม่ได้ย้ายไปไหนครับก็ยังอยู่ในบริเวณใกล้ๆกับพระปรางนั่นเองฮะและนี่ก็คือทั้งหมดของพระปรางที่อาร์ตหาข้อมูลมาได้นะครับข้อมูลไม่เยอะเลยนะครับแล้วก็ถ้าใครมีข้อมูลที่รู้สึกว่าจะสามารถเสริมอาร์ตได้ก็บอกกันได้นะครับโอเคมาถึงตรงนี้แล้วเมื่อสักครู่เราทวนกันหน่อยเราไปไหนกันมาบ้างแล้วนะเมื่อกี้เราไปพระวิหารที่ติดถนนใช่ปะต่อมาเรามาอยู่กันที่พระปรางนะครับซึ่งเป็นองค์ประธานของวัดนะฮะทีนี้หลังพระปรางครับจะมีสิ่งที่เขาบูรณะไว้สมบูรณ์แล้วอยู่2อย่างนะครับก็คือตัวองค์เจดีย์นะครับไม่ใช่เจดีย์ประธานนะอย่างที่อาร์ตเล่าให้ฟังว่าวัดนี้เนี่ยพระปรางเป็นองค์ประธานนะครับแต่ด้านหลังของอาร์ตเนี่ยมีพระอุโบสถที่สมบูรณ์มากๆได้รับการบูรณะแล้วแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวองค์เจดีย์ที่เป็นลักษณะลังกาแบบนี้นะครับอย่างนั้นเดี๋ยวเราเข้าพระอุโบสถกันทวนก่อนเข้าอุโบสถเมื่อกี้เราบอกว่าตัวหลวงพ่อขาวที่อยู่ในพระวิหารเนี่ยนะครับจะเป็นพระในสมัยอยุธยาแต่ว่าหลังจากมีการบูรณะของวัดสมณโกฏฐารามเนี่ยนะครับเขาทาสีขาวทับใช่ปะก็เลยเป็นหลวงพ่อขาวไปสีก็เลยไม่โบราณครับเพราะโบราณเนี่ยเขาเชื่อว่าน่าจะเป็นการปิดทองแต่ว่าพระประธานนะครับร่วมสมัยกันกับหลวงพ่อขาวเนี่ยยังอยู่ในพระอุโบสถนะครับซึ่งยังเป็นลักษณะปิดทองอยู่นะครับยังไงเดี๋ยวเราไปดูรอบๆพระอุโบสถกันแล้วกันฮะก่อนที่เราจะเข้าไปดูพระประธานกันในพระอุโบสถครับพระปรางไม่ใช่เจดีย์องค์นี้เห็นปะที่อาร์ตถ่ายให้ดูเมื่อสักครู่อะครับก็จะเป็นเจดีย์ในลักษณะที่คุ้นๆไหมครับก็จะเหมือนศิลปะแบบไหนครับศิลปะสุโขทัยนะฮะดังนั้นการที่เรามีศิลปะสุโขทัยแบบนี้เจดีย์องค์นี้เนี่ยก็เลยคิดว่าน่าจะสร้างขึ้นพร้อมๆกับการสร้างวัดในยุคต้นครับเป็นเจดีย์แบบสุโขทัยที่นิยมสร้างขึ้นในสมัยต้นกรุงศรีอยุธยาครับทีนี้เราดูเจดีย์แล้วนะครับลืมบอกเจดีย์นี้เนี่ยกรมศิลปากรนะครับมีการขุดใช่ไหมมีการสำรวจนะครับแล้วก็บอกว่าน่าจะมีการสร้างทับด้วยนะแต่ว่าสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนต้นใช่ไหมฮะแล้วก็น่าจะมีการบูรณะเกิดขึ้นในสมัยอยุธยาตอนปลายด้วยนะฮะอันนี้ก็ให้เกรดไว้เผื่อใครไปเที่ยวจะได้เข้าใจว่าเจดีย์นี้คืออะไรเนาะถัดจากเจดีย์ด้านหลังนะครับก็จะเป็นพระอุโบสถนะครับที่อาร์ตเล่าให้ฟังไปแล้วแหละเบื้องต้นว่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกันแต่เล่าให้ฟังก่อนว่าพระอุโบสถเนี่ยครับจะเป็นพระอุโบสถที่จะมีประตู4ประตูด้านละ2ประตูนะครับ
ความพิเศษก็คือด้านหลังของพระอุโบสถนะครับจะมีหน้าต่างครับซึ่งหน้าต่างเนี่ยจะมีร่องรอยของการตกแต่งหน้าบันหน้าต่างครับด้วยกระจกครับซึ่งไม่มั่นใจว่าสมัยก่อนสมัยไหนที่เขาเริ่มใช้กระจกในการบูรณะวัดก็น่าจะเป็นอยุธยาตอนปลายปะสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศแบบนี้พออ่านเคยเจอว่าเขาใช้กระเบื้องเคลือบครับแต่ก็ไม่แน่หรอกอาจจะเป็นรัตนโกสินทร์เราก็ได้ครับเพราะว่าสมัยรัตนโกสินทร์ของเราเนี่ยก็ชอบใช้กระจกหรือว่ากระเบื้องในการบูรณะวัดเหมือนกันเนาะโอเคพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเดินรอบๆพระอุโบสถ1รอบเพื่อจะดูว่าเขาบูรณะดีไหมและเราเข้าไปในพระอุโบสถกันฮะมีทั้งข่าวดีแล้วก็ข่าวร้ายเมื่อเดินมาถึงฝั่งของอุโบสถวัดสมณโกฐารามครับก่อนที่จะไปฟังข่าวร้ายกันนะฮะเราดูบรรยากาศก่อนละกันเนาะก็จะเห็นว่าตัวพระอุโบสถของวัดสมณโกฐารามครับได้รับการบูรณะอย่างดีมากๆครับก็คือเต็มองค์เลยนะครับจะสังเกตได้ว่านะครับจะคงลักษณะเดิมไว้ก็คือมีหลังคาจั่วอยู่2ชั้นนะครับลักษณะทั่วไปนอกจากใบเสียไม้หินโบราณที่เรายังเห็นได้อยู่แล้วเนี่ยนะครับก็จะมีประตูเห็นปะมีประตูแบบนี้ครับมีประตู4บานนะครับข้างละ2บานซึ่งเป็นประตูไม้นะครับไม่แน่ใจว่านี่เป็นประตูโบราณเลยหรือเปล่านะครับแต่ว่าตัวล็อกน่ารักมากตัวล็อกเห็นปะตัวล็อกเหมือนแบบเป็นตัวล็อกประตูค่อนข้างเก่าทีเดียวครับไม่มั่นใจว่าสมัยก่อนเขาใช้วิธีนี้ในการล็อกโบสถ์หรือเปล่านะครับทีนี้ตัวพระอุโบสถเนี่ยเล่าให้ฟังแล้วว่าจะมีพระวิหารอยู่จะมีหน้าต่างนะครับอยู่1บานเท่านั้นนะครับที่อยู่ด้านหลังพระอุโบสถนะครับซึ่งอันนี้ให้ดูเลยแล้วกันนะฮะอันนี้ก็คือตัวหน้าต่างนะครับหนึ่งเดียวของพระอุโบสถนะครับเคยเกริ่นไปเมื่อกี้มั้งถ้าจำไม่ผิดก็คือหน้าบานตรงนี้ครับมีการตกแต่งด้วยกระจกครับซึ่งไม่รู้ว่ากระจกอันนี้ได้มาจากต้นเลยหรือว่าจะเป็นการบูรณะนะครับถึงมีการประดับกระจกเข้าไปครับนี่คือบรรยากาศรอบๆพระอุโบสถครับจริงๆข่าวร้ายเนี่ย เกริ่นไปแล้วมีใครจับทันไหมประตูและตัวล็อกประตูและตัวล็อกแปลว่าอะไรครับแปลว่าวันนี้พระอุโบสถเขาไม่ให้เข้าไปเสียใจโอเคครับน่าจะเป็นวันธรรมดาแล้วแหละเพราะว่าอันมาวันอังคารนะครับไม่ได้มีเทศกาลอะไรเขาก็น่าจะไม่ได้เปิดให้เข้าชมกันถ้าอย่างนั้นย้อนไปตอนต้นที่อาร์ตบอกว่าในพระอุโบสถจะมีพระประธานที่เป็นพระประธานร่วมสมัยกับหลวงพ่อขาวนะครับอาร์ตจำชื่อไม่ได้ขอย้อนหน่อยพระสมณโกฏบพิตรพระสมณโกฏบพิตรครับก็เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะฮะแล้วก็มีการลงรักปิดทองเต็มองค์เลยนะครับสวยงามมากเขาบอกให้อาร์ตมาดูเพราะว่าจะได้เข้าใจว่าหลวงพ่อขาวที่อยู่ด้านหน้าของพระวิหารเนี่ยสมัยก่อนนู้นก่อนได้รับการบูรณะเป็นอย่างไรแต่เราทำไงได้พระอุโบสถปิดถ้าอาร์ตมีเวลาเดี๋ยวอาจจะเซิร์ช Google แล้วแปะรูปให้ดูใครที่มีโอกาสมาที่วัดสมณโกฐารามแล้วประตูโบสถ์ไม่ปิดใส่หน้าเรานะฮะช่วยคอมเมนต์บอกนะครับช่วยโพสต์รูปไว้นะฮะอยากเห็นเหมือนกันอันนี้บอกเลยนะวัดสมณโกฐารามอาจไม่เคยมาดังนั้นเสียใจมากที่ไม่ได้เดินเข้าไปดูพระประธานในพระอุโบสถเสียใจและทั้งหมดนี้นะครับก็คือการพามาเดินเที่ยววัดสมณโกฐารามหรือว่าวัดพระยาพระคลังครับพร้อมกับเล่าประวัติเล็กๆน้อยๆครับอาร์ตไม่มั่นใจว่าอาร์ตเล่าถูกไหมอาร์ตพยายามหาข้อมูลแล้วถ้าใครมีอะไรอยากจะเสริมอยากจะเพิ่มเติมก็ยินดีอ่านนะครับในคอมเมนต์กันมาได้เลยนะวันนี้ครับถึงแม้ว่าอาจจะผิดหวังไม่ได้เดินเข้าไปในพระอุโบสถแต่ความจริงเราอาจไม่เสียใจเลยรู้ไหมฮะเพราะว่าจุดประสงค์หลักหรือว่าจุดขายของวัดเนี่ยไม่ใช่พระอุโบสถที่ได้รับการบูรณะนะครับแต่ว่าคือประธานเจดีย์ขอโทษครับพระปรางประธานองค์นี้ครับพระปรางประธานอย่างที่อาร์ตเล่าให้ฟังว่าเป็น1 ใน 5พระปรางประธานที่เชื่อว่ามีพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าประดิษฐานอยู่ในอยุธยาครับความยิ่งใหญ่เนี่ยเราเห็นได้เลยนะครับเพราะว่าเห็นปะจะมีพระปรางเจดีย์รายหรือเจดีย์มุมนะฮะมีด้านในทางเดินด้านในเป็นระเบียงคดนะครับและจุดที่อาร์ตยืนอยู่เนี่ยก็ดูจะเป็นอาคารก็ดูจะเป็นเหมือนอาคารประกอบครับเพราะว่ามีเสาหรือไม่ก็อาจจะเป็นกำแพงแก้วด้านนอกก็ได้ครับแปลว่าตัวพระประธาน
ตัวเจดีย์ประธานถ้าไม่ติดพูดพระประธานนะทำให้ตัวเจดีย์ประธานเนี่ยเขาคิดกันไว้ว่าน่าจะมีการซ้อนด้วยกำแพงหลายๆชั้นครับกำแพงหลายๆชั้นอาจเกิดจากตอนแรกสร้างเลยหรือว่าอาจจะเกิดจากการบูรณะก็ได้เพราะว่าเขาขุดหลักฐานกันนะครับเขาพบหลายชั้นการบูรณะก็น่าจะมีการบูรณะมาเรื่อยๆครับจนถึงกรุงแตกเลยทีเดียวนั่นเองนะฮะก็หวังว่าทุกคนจะชอบวัดสมณโกฐารามกันนะครับใครขับรถผ่านแถวนี้มาตลาดนัดอโยธยาตลาดน้ำอโยธยาเนี่ยจะผ่านวัดสมณโกฐารามนะครับยังไงก็มาเยี่ยมชมวัดนี้กันได้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบวัดนี้กันนะฮะ